นบ้านให้พึ่งวันนี้สิมาเดียวพินไล่บังคับ1ไล่ลุงผัดเท้า2ไล่เตย3จังหวะไล่ฐานัด3ครับนางสะดุเชิญรับชมรับฟังในรายการ Thank you.